มีไม่กี่ประเทศที่จอร์จกับแป้งจะมาเที่ยวซ้ำเป็นรอบที่ บ้าไปแล้วแคนยอนนี้สวยเลย คุ้มบ้างเดินเหนื่อยหน่อย 3 มีไม่กี่ประเทศที่เรายอมจ่ายค่าเช่ารถกว่า 200,000 ทั้งกินทั้งนอนตลอด 10 วันมุมมองที่มีต่อสโกกาฟอสก็เปลี่ยนไป ยังไง มากับรถบ้าน และมีไม่กี่ประเทศที่คุณจะพบกับภูมิประเทศที่แปลกตา ทั้งลวดลายของแม่น้ำเหมือนการถักเปียทานน้ำแข็งแคนยอน สวยมากเลยเนี่ย ในที่สุด เราก็ตามหามุมนี้จนเจอ ปล่องภูเขาไฟ น้ำตกเล็กใหญ่ บ่อน้ำพุร้อนธรรมชาติ และแสงสว่างตลอด 24 ชั่วโมง แต่ตอนเนี้ยง่วงแล้ว ตีสองพอเถอะนะ จบทริป จอร์จกับแป้งขับรถตะลุยไอซ์แลนด์ดินแดนที่ไม่มีใครเหมือน ไปยังจุดที่น้อยคนจะเข้าถึงตลอด 10 วัน 2,000 กว่ากิโล ได้รับประสบการณ์ใหม่ที่ไม่มีวันลืม แม้ความตั้งใจของจอร์จกับแป้งในการมาไอซ์แลนด์รอบที่ 3 คือมาเที่ยวจุดที่เรายังไม่เคยมา แต่สำหรับ 2 น้ำตกชื่อดังนี่คือข้อยกเว้นนะครับเซลจาแลนฟอสนี่คือน้ำตกที่เข้าถึงได้ง่าย ในหน้าร้อนจะเดินเข้าไปด้านหลังน้ำตกได้ แต่ความพิเศษไม่เหมือนใครราวกับธรรมชาติจัดวางเอาไว้ ก็คือทิศทางของแสงครับ เวลาพระอาทิตย์ตกเกือบเที่ยงคืนจะพุ่งตรงเข้ามาที่น้ำตกแบบพอดี นี่คือเหตุผลที่จอร์จกับแป้งอดใจไม่ไหวครับ ต้องแวะซึมซับบรรยากาศน้ำตกแห่งนี้อีกครั้งหนึ่ง อีกหนึ่งน้ำตกที่มากี่ทีก็ต้องแวะคือสโกกาฟอส แต่ครั้งนี้เราเลือกชมอยู่ระยะไกล หลีกหนีผู้คนจำนวนมากจากด้านหน้าน้ำตก มานอนพักฟังเสียงสายน้ำจากรถของเรา ชงกาแฟกินกันไหมจะได้ตื่น ตอนนี้ชุบไปต้มน้ เดี๋ยวต้มเองต้องเป่า แม้ว่าจะมารอบ 3 แต่ว่ามุมมองที่มีต่อสโกกาฟอสก็เปลี่ยนไป ำยังไง เขามากับรถบ้านไงนั่งดูชิวๆไม่ได้เข้าไปอยู่กับนักท่องเที่ยว เรา ส่วน นี้ ใหญ่ ไม่ต้องเสียตังค่าที่จอดรถละ ถึงแม้ว่าจะอยากมารอบ 3 แบบไปเที่ยวที่ไม่ค่อยแมสเท่าไหร่แต่ก็ ไม่แมสเนาะอันเนี้ย อดใจไม่ไหว ต้องแวะสโกกาฟอสอยู่ดีน้ำตกที่เป็นไอคอนิกของไอซ์แลนด์ อันนี้คือสุดยอดแห่งความแมส คนเยอะมากเข้าไปข้างใน สวยดี เราก็เลยมาจอดรถ ชมวิวอยู่ห่างๆชนแก้วหน่อย
เหตุผลหนึ่งที่เราตั้งใจมาไอซ์แลนด์ช่วงปลายเดือนมิถุนายนเพราะมันคือช่วงที่ดอกลูปินกำลังบานสะพรั่งทั่วประเทศครับแต่จุดที่น่าจะสวยที่สุดก็คือทุ่งดอกลูปินด้านหน้าน้ำตกสโกกาฟอส แป้งชอบมากเลยจุดนี้ มุมนี้เนี่ยคือสวรรค์ของคนชอบถ่ายภาพจริงๆนะครับมีดอกลูปินเป็นฉากหน้าน้ำตกสโกกาฟอสเป็นฉากหลังแต่เชื่อหรือไม่ครับว่าดอกลูปินคือฝันร้ายของระบบนิเวศในไอซ์แลนด์มันคือพืชต่างถิ่นนำเข้าจาก阿拉斯ก้าเมื่อ 80 กว่าปีก่อนหวังจะแก้ปัญหาดินเสื่อมโทรมแต่ไม่ได้ผลกลับแพร่พันธุ์อย่างรวดเร็วจนมาคุกคามพืชท้องถิ่นเร็ว ทำไม พาไปดูโบสถ์ประจำเมืองวิก แค่โบสถ์เนี่ยนะจะสวยอะไร ไป รอเลย ที่เมืองวิกทางตอนใต้ของไอซ์แลนด์จะมีโบสถ์เป็นสัญลักษณ์ประจำเมืองครับสร้างอยู่บนเนินเขาโดยสถาปัตยกรรมสไตล์นอร์ดิกโดดเด่นด้วยหลังคาสีแดงและเป็นจุดหลบภัยกรณีเกิดคลื่นยักษ์สึนามิด้วย นี่ดูใกล้แล้วเร็ว สวยนะเนี่ย พอขึ้นมาข้างบนมันสวยกว่าอยู่ข้างล่างเยอะเลย มาถึงที่นี่ต้องไม่พลาดการเดินขึ้นมาชมโบสถ์จากมุมสูงนะครับถ่ายภาพดอกลูปินเป็นฉากหน้ามองเห็นโบสถ์และหาดทรายดำของเมืองวิกเป็นฉากหลัง เป็นไง ดอกลูปินสมใจยัง จอร์นนี่คือเทคนิคถ่ายภาพชั้นเลิศของแป้ง ทำไม ก็คือเราต้องย่อตัวลง แล้วดอกลูปินเต็มเป็นทุ่งเลย โอ้ยแกน่ารักจังน้อง ถนนเลยยอยไม่เคยไป น้ เล อย ง วันนี้เขา น้องวิ่งอะไรลูก น้องเข้าถนน น่ารักจุง ในช่วงฤดูร้อนของไอซ์แลนด์นกพัฟฟินจะเริ่มกลับมาที่รังหาคู่วางไข่จอยกับแป้งเคยเห็นใกล้ๆมาแล้วที่เกาะเวสต์แมนนะครับแต่ว่าที่เมืองวิกเนี่ยก็เป็นหนึ่งในจุดชมนกพัฟฟินเราก็เลยตัดสินใจเดินไฮกิ้งขึ้นไปบนเลนิสฟิอร์มัลเทนอยากจะชมนกพัฟฟินอีกสักครั้งหนึ่ง จอร์นมาเล่นต่อเพลงกันปะล่ะ ได้หลายเพลงอีกนานกว่าจะถึง จอร์นเริ่มก่อน ใครสักคนที่เกิดมาเพื่อผูกพัน ใครที่เกิดมาคู่กับฉัน ใครคือคนนั้นเข้ามาบอกฉันทีขอทหาร โอ้โอ้ยต่อรองไว้นะ อะไรวะ เป็นคนมาชวน นึกไม่ออกโอ้ย ทอทหารคืออะไรไหนมาบอกดิ วันนี้โชคไม่เข้าข้างเราครับ พอจะเห็นนกบินอยู่ไกลๆบ้าง แต่อาจจะยังไม่ถึงเวลากลับรังของมัน ไหนอะพัฟฟิน นี่จอนนี่ ใช่เปล่า ใช่นี่อยู่ในทะเล ไม่เห็นเลย แล้วเราใช้แต้มบุญหมดแล้ว แต่ไม่เท่ากับปีที่แล้วที่เรามานะ แต่เขาบอกว่าจะกลับรังกี่โมงนะ หลัง3 ทุ่มถึงเที่ยงคืน นี่3 ทุ่มฮะ นี่3 ทุ่ม 25 เราจะรอ เริ่ ถึ ม งเที่ยงคืนเลย นอนรอแล้วเว้ยพัฟฟินหายากหาเย็น นี่เห็นยังนี่นู่น นู่นนี่อยู่นั่นน่ะโอ้ไหนอ่ะ นี่ แต่วิวจากมุมสูงตอนเที่ยงคืนที่มองหาดทรายดำของเมืองวิกก็สวยงาม พอจะทดแทนความผิดหวังจากการไม่เห็นนกพัฟฟินได้บ้าง There are some waterfalls and deep canyons in that area. Then we'll proceed all the way to Nuuksua, and there are some braided rivers, amazing river patterns.
ความพิเศษอีกอย่างของการมาไอซ์แลนด์ครั้งนี้ก็คือการที่เราเปลี่ยนมุมมองที่เห็นไอซ์แลนด์ด้วยการขึ้นเครื่องบินเล็กที่ Skelterfeld Base ถึงแม้เครื่องจะเก่าแต่ว่านักบินใหม่นะครับบอกไว้ก่อนนี่คือความโชคดีของเรา เร็วเข้าไปโชคดีครับวันนี้อากาศดีเห็นทิวทัศน์ด้านล่างได้ชัดเจน ภาพของทานน้ำแข็งที่เห็นจากมุมสูงเทียบไม่ได้เลยกับการที่เรามองจากพื้นราบมันยิ่งใหญ่สุดลูกหูลูกตานี่คงเป็นเหตุผลที่ชาวไวกิ้งถึงได้ตั้งชื่อดินแดนแห่งนี้ว่าไอซ์แลนด์แต่ไฮไลท์ในช่วงฤดูร้อนที่ต้องมองจากมุมสูงเท่านั้นก็คือปรากฏการณ์แม่น้ำถักเปียครับเกิดจากการละลายของทานน้ำแข็งพัดพาเอาตะกอนไหลลงสู่ที่ราบจนเกิดเป็นสันดอนทรายขวางการไหลของน้ำมันค่อยๆขยายตัวออกไปเรื่อยๆเหมือนกับมีจิตรกรมาตวัดผู้กันเป็นลวดลายศิลปะแต่นี่คือปรากฏการณ์ธรรมชาติ แป้งกับจอร์จขอยกให้เป็นภาพประทับใจที่สุดในทริปนี้เลยค่ะเป็นไงคะชอบไหม ดีตรงสายน้ำอ่ะโคตรสวยเลย สวยจริงเขาวนอยู่นานอยู่แล้วเขาก็พูดว่าเนี่ยคุณเห็นไหมเนี่ยมันเหมือนศิลปะชิ้นหนึ่งเลยนะเหมือนเพนติ้งเนี่ย ที่ธรรมชาติสร้าง เออ เคยบินโดรนมีลายน้ำแบบเนี้ยก็ไม่สวยเท่านี้นะ มันไม่ได้แบบชัดขนาดเนี้ยแต่จุดเนี้ยบินโดรนไปไม่ถึงแน่นอนอย่างไกล อันนี้ต้องแบบเครื่องบินไปเท่านั้นเก๋ดิเจ๋งอีกหนึ่งสถานที่ที่เราเคยไปมาแล้วก็คือทะเลสาบโจกุนซลอนแต่ครั้งนี้จอยกับแป้งจะเข้าไปสัมผัสในอีกมุมหนึ่งครับด้วยการพายเรือคายักในทะเลสาบชมก้อนน้ำแข็งแบบใกล้ชิดเริ่มต้นจากการเปลี่ยนชุดกันน้ำใส่เสื้อชูชีพเพื่อความปลอดภัยกันก่อน ปีนี้แป้งได้พายแล้วนะจ๊ะหลังจากปีที่แล้วโดนแคนเซิลไป2 รอบเดี๋ยวไปดูเลยว่าสวยไหม ปีที่แล้ววันที่เราจองเนี่ยสภาพอากาศไม่ดีนะครับเลยถูกยกเลิกไปแต่วันนี้ฟ้าแจ่มใสไม่พลาดแน่ๆ ตื่นเต้นปะ ฮะ ตื่นเต้นปะ กลัวกล้องตกน้ ไกด์ทุกคนทางน้ำอ่ะกล้องดีนะ ำบอกไปได้ใช่ป่าวะ ออกไปนะก็ความเสี่ยงของตัวเองไป อยากไปเจออุ๋งอุ๋ง ได้เจอแน่นอน And paddle from toes to hips. Put the paddle on the other side, toes to hips. การพายเรือคายักในทะเลสาบโจกุนซลอนต้องคำนึงถึงความปลอดภัยเป็นหลักครับอย่าลืมว่าหน้าร้อนแต่น้ำยังเย็นเจี๊ยบและลมก็แรงต้องเรียนรู้พื้นฐานการควบคุมเรือกันก่อน ถึงเวลาพายก็เป็นไปตามคาดครับจอร์จพายอยู่คนเดียว แป้งก็รับหน้าที่ถ่ายรูปให้จอร์ดไง หมุนพายแล้วหมุน หมุน ใบพายผิดด้านโอเค ออกแรงหน่อย โอ้โหไม่ไปไหนเลย จริงๆก็ไม่ได้พายยากนะครับวันนี้อากาศดีด้วยแต่เขาก็มีกฎเหล็กก็คืออย่าเข้าไปใกล้ก้อนน้ำแข็งมากและต้องพายตามเส้นทางที่ไกด์นำทางเท่านั้นทะเลสาบโจกุนซลอนเนี่ยเกิดจากการละลายของทานน้ำแข็งวัดนาโจกุนแต่บางส่วนแตกตัวออกมาเป็นก้อนน้ำแข็งลอยค้างอยู่ในทะเลสาบทะเลสาบชมได้ตลอดทั้งปีครับแต่กิจกรรมพายเรือแบบนี้เฉพาะช่วงซัมเมอร์เท่านั้นเสียดายเราไม่ได้เห็นแมวน้ำระหว่างพายเรือ
แต่ก็ยังโชคดีที่มันออกมาโชว์ตัวใกล้ชายฝั่งเพียงเสี้ยววินาที ใกล้กับทะเลสาบโจกุนซาลอนมีเส้นทางเดินไฮกิ้งเพื่อไปยังแคนยอนที่สวยงาม ซ่อนตัวอยู่ไม่ไกลจากถนนเส้นหลักก็คือมูลากิลแคนยอน แป้งนั่นไงเห็นยอดแล้ว นั่นคือที่เราจะไปเหรอ ยอดขาวๆอ่ะ ยอดตรงนู้นนะ เออ ไกลไปไหม เดียว จากจุดจอดรถค่อยๆไต่เขาขึ้นไปครับชมวิวทานน้ำแข็งไปสักพักก็จะเริ่มเห็นยอดเขาของแคนยอนประมาณ1 ชั่วโมงก็มาถึงจุดหมาย ไอซ์แลนด์มีแคนยอนหรือว่าหุบเขาแบบนี้มากมายนะครับแต่ว่าที่นี่พิเศษตรงที่องค์ประกอบของมันครับทำให้เราอยากจะนั่งพักตรงจุดนี้ไม่ลุกไปไหน บ้าไปแล้วแคนยอนนี้ มันแบบจริงๆมันอยู่ไม่ไกลจากถนนใหญ่เลยนะแต่ว่าไม่น่าเชื่อว่ามีสิ่งสวยงามซ่อนอยู่ ในภูเขาโอ้โหองค์ประกอบแบบว่ามีน้ำตก มีนก มีลำธารแล้วก็มียอดเขาแหลมๆแล้วมีก้อนเมฆอีกโอ้โหใครคิดมาวะเนี่ย ธรรมชาติเนี่ยสวยเลย คุ้มบ้างเดินเหนื่อยหน่อย ตอนแรกบ้างท้อแล้วนะแต่ตอนบอกว่าไม่ไหวจริง แล้วการที่มีเมฆแบบนิดนึงอ่ะมันก็สวยอีกแบบนะดูลึกลับดี นี่เป็นเส้นทางไฮกิ้งที่นักท่องเที่ยวน้อยยังคงมีความดิบของธรรมชาติอยู่มากจอร์จกับแป้งมาเดินตอน5 ทุ่มนะครับเหลือแค่เรา2 คนกับแคนยอนที่ยิ่งใหญ่อยู่ตรงหน้าค่ำคืนนี้ยังอีกยาวไกลครับเราเดินทางต่อมาที่ทานน้ำแข็งคุยอาโจกุนนี่เป็นทานน้ำแข็งที่เข้าถึงในระยะใกล้ได้ง่ายมากไม่เสียค่าจอดรถและไม่ได้เป็นทานน้ำแข็งชื่อดังที่นักท่องเที่ยวจะต้องมาเยือนแต่จอยกับแป้งคิดว่าความสวยงามของมันเนี่ยถูกประเมินค่าต่ำเกินไป วิชาความคิดเฮ้ย ทริปนี้จะไม่สมบูรณ์แบบเลยถ้าไม่ใช้รถแคมเปอร์คาร์เพราะว่าเราปรับเปลี่ยนแผนอยู่ตลอดเวลาแต่ว่ารถแคมเปอร์คาร์เนี่ยสามารถเข้าแคมป์ไซต์ที่ใกล้ที่สุดได้โดยไม่ต้องจองล่วงหน้าครับไม่เหนื่อยยกกระเป๋าขึ้นลงจากรถก่อนเดินทางไกลเราซื้อวัตถุดิบตุนเอาไว้หลายวันครับเราทำอาหารกินกันเองในรถเกือบทุกมื้อ ทำอะไรกิน เหมือนเดิม สปาเกตตี้ซอสเนื้อ รถแคมเปอร์คาร์ของเราเช่าจากบริษัทแคมป์อีซี่ภายในมีอุปกรณ์อำนวยความสะดวกครบครันครับทั้งที่นอน2 ชั้นอ่างล้างหน้ามีตู้เย็นอุปกรณ์ทำครัวเครื่องทำความร้อน เราทำอาหารง่ายๆกินเองแทบทุกมื้อเลยค่ะ บางอย่างก็เอามาจากไทย อย่างวันนี้ครับมื้อเช้าเป็นข้าวต้มร้อนๆให้หายคิดถึงอาหารไทยเรียบร้อยข้าวต้มนี่ เจ้าทำตอนไหนบ้างทำทั้งหมดเลย ช่ำค่าเช่าเนี่ยรวมกว่า 200,000 บาทฟังดูอาจจะสูงนะครับแต่มันก็อาจจะใกล้เคียงกับการเช่ารถกับเพื่อน4 ล้อตลอด10 วันและที่พักอีกตลอด10 วันจากทางตอนใต้ของไอซ์แลนด์เราขับรถเลียบชายฝั่งไปทางตะวันออกครับ
ระหว่างทางก็จะผ่านยอดเขาเวสเทอร์ฮอร์นที่มองจากด้านหลังจะเห็นยอดแหลม3 ยอดเหมือนเป็นสัญลักษณ์ของแบทแมนเราแวะถ่ายรูปนั่งพักให้หายเหนื่อยกันสักพักหนึ่ง ข้อดีของการเช่ารถบ้านก็คืออยากจะแวะจอดชมวิวที่ไหนก็ได้ แล้วนี่ที่ไหน ที่นี่คือด้านหลังของเวสเทอร์ฮอร์นยอดเขาอันโด่งดังแต่ว่าถ้ามองด้านหลัง มันจะเป็นไม่เหมือนด้านหน้า ก็แม่งบอกแล้วว่าอันเนี้ยเขาเรียกว่าแบทแมนเมลเทนไงเขาบอกว่าคนชอบพูดไปเรื่อยว่าข้างหน้าเรียกว่าแบทแมนแต่จริงๆแล้วมันต้องมาข้างหลัง อ๋อเป็นสามเหลี่ยม ใช่ เป็นแหลมๆเหมือนแบทแมนมาช่วยเมืองกอธแธมแล้ว ใช่ เราแวะพักกันที่เมืองเออิลซาติสเมืองใหญ่ทางตะวันออกของไอซ์แลนด์ไปแช่น้ำร้อนกันที่โวกบาร์จอร์จกับแป้งเคยแช่น้ำร้อนในไอซ์แลนด์มาแล้วหลายที่นะครับ ตอนนี้เราขอยกให้ที่นี่เป็นที่หนึ่ง สวยจริงๆค่ะ ที่นี่เขาออกแบบได้พิเศษจริงๆนะครับบ่อน้ำร้อนลอยอยู่ในแม่น้ำอยากจะท้าความหนาวก็ลงไปแช่น้ำเย็นในแม่น้ำได้ เราแช่น้ำร้อนอยู่ริมแม่น้ำพร้อมๆกับพระอาทิตย์ที่กำลังจะตกตอน5 ทุ่มผ่อนคลายจากน้ำร้อนมาก็ได้เวลาออกแรงกันอีกครั้งหนึ่งครับเดินประมาณ1 ชั่วโมงเพื่อไปชมน้ำตกเฮงกีฟอส อีกไกลไหมจ๊ะ นี่เห็นอยู่ข้างหน้าเนี่ยนั่งพักอยู่ได้แล้วเมื่อไหร่จะถึง แป้งเห็นมันอยู่ข้างหน้าเนี่ยมานานมากแล้วจ้ะเมื่อไหร่ว่าจะเห็น ฮึดหน่อยแล้ว เออนวดหน่อย นวดหน่อยโอ๊ยเจ็บ ไป จะเอากระเป๋าด้วยเอากระเป๋า ไป น้ำตกเฮงกีฟอสเป็นน้ำตกที่สูงอันดับที่ 3 ของไอซ์แลนด์ครับสูง 128 เมตร ดูความยิ่งใหญ่ของมันเทียบกับตัวคนเนี่ยจะเห็นได้ชัดมาก ๆ แต่ความพิเศษไม่ใช่แค่ความสูงครับ แต่คือหน้าผาหินบะซอนที่มันจะมีดินเหนียวสีแดงแทรกอยู่ในช่องหินทำให้น้ำตกแห่งนี้โดดเด่นกว่าจุดอื่น ๆ ถือเป็นอีกจุดในไอซ์แลนด์ที่ธรรมชาติสร้างขึ้นมาเหมือนกับงานศิลปะ ขอยกให้เป็นน้ำตกที่สวยที่สุดในไอซ์แลนด์ตอนนี้นะ ไม่รู้ดิองค์ประกอบมันดี มีชั้นหินตรงสีแดงๆด้วยวู้แล้วคือตอนนี้มีแค่เรา2 คน เพราะว่ามาตอนตี 5ตอนนี้6 โมงครึ่งแล้ว ไม่มีคนเลย อีกหนึ่งน้ำตกที่ดูเหมือนไม่โด่งดัง แต่ว่าซ่อนความงดงามเอาไว้ก็คือคลิฟเรกกูฟอซ่าอาจจะเป็นเพราะมันเข้าถึงได้ยาก ต้องขับรถข้ามภูเขา ถ้าเจออากาศไม่ดีแบบจอร์จกับแป้งเนี่ยจะมองเห็นทางไม่เกิน 10 เมตร แต่เมื่อมาถึงแล้วก็รู้สึกคุ้มค่าครับ น้ำตกแห่งนี้ไม่ได้ดูยิ่งใหญ่ ตกจากหน้าผาสูงเหมือนกับที่อื่น แต่มันเป็นน้ำตกเล็กๆ ประกอบกันถึง 7 ชั้น รวมความสูง 90 เมตร ไหลเป็นขั้นบันไดสลับซ้ายขวาลงมา เป็นเอกลักษณ์เฉพาะของน้ำตกแห่งนี้
มาลงมาบ้าง แป๊บนึงทำงานก่อน มาเที่ยวใครก็ทำงานกัน ทำงานหาเงินมาเที่ยวไงคะ มองวิวตรงนี้ก็สวยแล้วจอร์จ ต้องขึ้นไปข้างบน ข้างบนไหน เนี่ยเดินขึ้นไปหน่อย สวยเหรอ สวยดิมาเด็ก มองต ถ่า ร ย งนี้ ใก ก็ ล้ สวยแล้วนะ ทำงานไปก่อน จะไป ถ่ายรูปก่อน ถ่ายรูปไปก่อน นั่งพักได้ไม่นานก็ต้องลองไปสัมผัสใกล้ๆครับ เดินไม่ยาก นี่เป็นอีกจุดที่เงียบสงบไม่มีนักท่องเที่ยวพลุกพล่าน จอร์จเดิน ไปเร็ ยาว ก เขาไปกันหมดแล้วเนี่ยฮึชน้ำตกมีกี่ชั้นวะเนี่ย โอ้สูงมาก สวยนะ มีอีกสถานที่ที่จอร์จกับแป้งเห็นภาพมานานแล้วก็อยากจะมาสัมผัสด้วยตัวเอง ก็คือสตุดลากิลแคนยอน โอ้โห จอร์จเราจะเจออย่างนี้ไหมเนี่ย โอ้โห สวยจัง น้ำมันเขียวอย่างนี้เลยเหรอวะ แป้งว่า Photoshop จะชัด ลุ้นเขาบอกว่ามันอยู่ที่การปล่อยน้ำของเขื่อนแล้วแต่จังหวะ อ๋อ แล้วแต่ดวง แต่แป้งมองข้างล่างตะกี้ก็ฟ้าอยู่นะ อ่ะ ไปลุ้นกัน ไป ถ้าอยากเข้ามาชมที่นี่แบบใกล้ชิดต้องมาฝั่งตะวันออกเท่านั้นนะครับ ทางมันก็แค่ไกลอะนะ แต่เดินไม่ยาก ทางเดินง่ายครับประมาณครึ่งชั่วโมงก็มาถึงแคนยอน แล้วก็ต้องค่อยๆเดินลัดเลาะหินเข้าไปจนเจอทางลงไปที่แคนยอน เชื่อไหมครับว่าสถานที่มหัศจรรย์แห่งนี้เนี่ยซ่อนตัวอยู่ใต้น้ำจนกระทั่งปี 2009 นี่เองครับที่มีการสร้างเขื่อนผลิตไฟฟ้า เสาหินบะซอนที่ตั้งซ้อนทับกันจึงโผล่พ้นน้ำขึ้นมา กลายเป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่ของไอซ์แลนด์โดดเด่นด้วยน้ำสีฟ้าเทอร์ควอยซ์ สวยมากเลยเนี่ย ในที่สุด เราก็ตามหามุมนี้จนเจอ มาเลยยืนตรงนี้ เห็นมาหลายปีมากตรงนี้ ก็คราวที่แล้วที่แป้งมาไอซ์แลนด์นะที่แป้งอยากมาที่แป้งบอกจอร์จอะแต่จอร์จบอกว่า ตอนช่วงเรามาน้ำน่าจะขุ่นก็เลยไม่ได้มา แล้วก็มันไกลด้วย จอร์จรู้ป่ะตอนนี้กี่โมง 4 ทุ่ม 4 ทุ่มเนี่ยเหรอ นี่คือเหตุผลใช่ไหมที่จอร์จพาแป้งมาพระอาทิตย์เที่ยงคืนอ่ะพอจอร์จจะให้แป้งไม่นอนใช่ปะ ถูกต้องเซลฟี่หน่อย เป็นที่ระทึก ภาพแบบนี้จะเกิดขึ้นเฉพาะช่วงหน้าร้อนจนถึงกลางเดือนสิงหาคมเท่านั้นนะครับ จากนั้นน้ำจะสูงขึ้นและจะเป็นสีน้ำตาลขุ่น จากทางตะวันออกเราขับรถย้อนกลับมาทางใต้ของไอซ์แลนด์อีกครั้งหนึ่ง ระหว่างทางก็จะผ่านน้ำตกเล็กๆที่ชื่อว่าโฟลันดาฟอส เร็ว ลุก นั่งนอนรอตรงนี้ได้ไหมจอร์จเห็นเหมือนกันเลย ขี้เกียจอีกแล้ว มีรถบ้านหน่อยไม่ได้นอน โ
วันนี้บ้างอนุญาตให้จอยเป็นโซโล่แทรเวลเลอร์วันหนึ่งโอเคไหม ดูดิคนเที่ยวเยอะแยะเนี่ย ไปเลยไปเถอะ ที่จริงน้ำตกแห่งนี้ไม่ได้อยู่ในแพลนของเรานะครับ แต่มันเป็นจุดจอดแวะข้างทางที่มองเห็นได้ง่าย แต่ก็เป็นเรื่องปกติครับ เราจะพบกับสถานที่สวยงามข้างทางที่คาดไปถึงแบบนี้อยู่บ่อยๆ จุดหมายต่อไปเราจะเข้าไปยังดินแดนใจกลางของประเทศอย่างไฮแลนด์ที่จะเข้าได้เฉพาะหน้าร้อน และต้องใช้รถขับเคลื่อน4ล้อเท่านั้นจอกับแป้งเคยเข้ามาในไฮแลนด์เมื่อปีที่แล้วครับแต่ว่าเราให้เวลาน้อยเกินไปเราจึงกลับมาที่นี่อีกครั้ง จุดแรกที่เราแวะกันคือน้ำตกซิโกรดูกูฟรูครับถ้าขับรถผ่านเนี่ยอาจจะไม่เห็นว่าด้านล่างมีน้ำตกซ่อนอยู่ จอร์ดวิ่งแข่งกันบ้างใครถึงน้ำตกก่อนกัน เริ่ม เฮ้ยเดี๋ยวโอ๊ย นี่เป็นอีกจุดที่เกิดความเปลี่ยนแปลงหลังจากการสร้างเขื่อนผลิตไฟฟ้าในปี 1978 เมื่อระดับน้ำลดลงจึงเกิดน้ำตกเล็กๆหลายจุด ที่นี่ได้รับฉายาว่าหุบเขาแห่งน้ำตา ไอซ์แลนด์ได้ฉายาว่าดินแดนแห่งไฟและน้ำแข็ง เพราะมีภูเขาไฟมากมาย แต่หลายลูกสงบลงแล้ว อย่างเช่นเบลาฮีลูที่เคยปะทุเมื่อกว่า 1,000 ปีที่แล้ว ตอนนี้ได้กลายเป็นทะเลสาบปล่องภูเขาไฟ เราสามารถจะขับรถขึ้นมาบนปากปล่องแบบนี้ได้ ไม่ไกลกันครับมีปากปล่องภูเขาไฟเล็กๆ ชื่อว่าสตูตูเครเทอร์ที่เคยปะทุเมื่อกว่า 500 ปีที่แล้ว ปัจจุบันปกคลุมด้วยมอสสีเขียว มีเส้นทางไฮกิ้งเพียงแค่ 10 นาทีก็ขึ้นไปชมปากปล่องได้ พระอาทิตย์เที่ยงคืนแบบไหนตอนนี้เที่ยงคืนครึ่งแล้วจ้า เราเข้ามาที่ลานมานาเลกาครับซึ่งจะมีเส้นทางเดินไฮกิ้งสวยงามหลายทางที่เราเคยมาแล้ว ครั้งนี้จึงแค่มาพักที่แคมป์ไซต์ครับและแช่น้ำร้อนในบ่อธรรมชาติที่เกิดจากความร้อนใต้ดินที่เป็นประสบการณ์แช่บ่อน้ำร้อนธรรมชาติครั้งแรกที่ไอซ์แลนด์ เป็นไง ก็มันจะไม่เหมือนบ่อที่คนท คนทำอุณหภูมิสเตเบิล ำใช่ อันนี้มันก็อาจจะไอ้น้ำที่มันไหลลงมาจากน้ำตกที่เห็นเนี่ยมันก็จะร้อนเลย แล้วก็ลงมาผสมกับน้ำเย็นข้างล่าง แล้วก็กลิ่นกรรมฐานนะแรงอยู่ เพราะว่ามันเป็นความร้อนใต้พิภพในธรรมชาติของไอซ์แลนด์ก็เลยทำให้น้ำมันเดือดก็จะเป็นประสบการณ์แปลกใหม่ส่วนใหญ่คนที่เขามาแช่ก็พอเขาไปเดินเทรลกันมาแล้วก็มาแช่คลายกล้ามเนื้อให้สบายผ่อนคลาย จุดหมายสุดท้ายของทริปนี้ที่จอยกับแป้งรอคอย และเป็นอีกเหตุผลที่เรากลับมาไอซ์แลนด์อีกครั้ง ก็คือแคลิงกาฟยอลอยู่ในเขตไฮแลนด์ที่เราให้เวลา 2 วันเต็มๆ วันแรกเราเปลี่ยนจากการนอนบนรถมานอนที่ Highland Base Hotel ครับ เป็นโรงแรมที่เหมาะกับการนั่งเฉยๆ พักผ่อนเอาแรงจากการเดินทางไกลหลายวันที่ผ่านมา หลังจากนอนรถบ้านมากี่วัน 7 วัน 8 วัน 7 วัน ก็เลยรู้ว่าความสุขที่แท้จริงเป็นยังไง บ้านอนรถบ้านมันก็มีข้อดี ไม่ต้องเก็บกระเป๋าขึ้นลง วันเนี้ยเก็บกระเป๋าลงมาโรงแรมที่เหนื่อยสุดอ่ะ แต่ในพันเลือกห้องที่สบายที่สุดให้จอร์ดเลยนะ ค่ะ โรงแรมแห่งนี้เขามีบ่อน้ำร้อนด้านหน้าให้แช่นะครับ ชมวิวที่สวยเหนือคำบรรยาย
แล้วก็ยังมีมุมนั่งเล่นพักผ่อนสวยๆอีกหลายจุด พักที่นี่แทบไม่อยากจะออกไปไหน หลังจากเก็บแรงเต็มที่ก็ถึงเวลาจะต้องลุยกันอีกครั้งหนึ่ง นี่เทลที่เท่าไหร่ของทริปนี้แล้วเนี่ย โอ้ยไม่อยากจะนับ แต่ว่าอันนี้สั้น อ่า ๆ จะพาไปดูบ่อน้ำร้อนท่ามกลางธรรมชาติกลางหุบเขา แป้งเห็นป้ายละไม่น่าจะนานมาก ได้ไปแช่ผ่อนคลายกล้ามเนื้อกัน วู้ ไป เริ่มเลย นี่คือเส้นทางเดินไปแคลิงกาฟยอร์ฮอตสปริงเดินง่ายครับประมาณครึ่งชั่วโมง ลัดเลาะเลียบลำธารไปจนไปเจอบ่อน้ำอุณหภูมิของน้ำประมาณ 38 องศาแช่แล้วกำลังอุ่นสบายไอซ์แลนด์มีบ่อน้ำร้อนธรรมชาติมากมายนะครับแต่ต้องเป็นจุดที่ได้รับอนุญาตให้ลงไปแช่เท่านั้น ไฮไลท์สุดท้ายของแคลิงกาฟยอร์ก็คือการไปเดินไฮกิ้งเส้นทางที่ชื่อว่าฮาแวร์ลาดิลิลูปความพิเศษของหุบเขาแห่งนี้เนี่ยคือมันจะมีควันจากความร้อนใต้ดินผุดขึ้นมาตลอดเวลาเหมือนกับเป็นหมอกบางๆลอยฟุ้งไปทั่วตัดกับภูเขาสีส้มและหิมะสีขาวที่ยังเหลือโอ้ยกลิ่นกรรมฐานโคตรแรง โอ้แต่สวยมากเลยจอร์จ เราหายใจได้ใช่เหรอ ได้ดิต้องว่าได้ โอ้โห เต็มหน้า โอ้ โอ้โห เต็มหน้าเลยจอร์จ แต่มันทำให้แบบที่นี่แบบสวยแปลกจากที่อื่นเลยอ่ะ เพราะมีควันเนี่ยแหละ ที่นี่เป็นเดอะเบสเลยนะ ไม่เห็น เส้นทางโดยรวมเดินไม่ยากครับมีบันไดและสะพานเดินง่าย อาจจะมีจุดที่ชันบ้างถ้าฝนตกก็จะลื่นและเละนิดหน่อย แต่เหมือนเดิมถ้าแป้งมาได้ทุกคนก็มาได้ค่ะ ในที่สุดเราก็จบเทรลนี้จนได้ เก่งมากเลยจอร์จ เดี๋ยวยังมีหน้าบอกว่าเก่งเหรอ เพราะว่าใช้เวลาไปทั้งหมดโอ้ตีสองอีก10 นาทีตีสองเราออกมาเท่าไหร่4 ทุ่ม 4 ทุ่มกว่า แต่ก็เป็นไงสำหรับที่นี่ ถือว่าเป็นการจบทริปที่สวยมาก แป้งให้เป็นเดอะเบส เดอะเบสอีกแล้วเมื่อวานก็เดอะ เจอที่ใหม่ก็เดอะเบสตลอด เหมือนมันแบบเป็นพีคของพีคของพีคอย่างเงี้ยจอร์จ แต่ตอนเนี้ยง่วงแล้ว ตีสองพอเถอะเนาะ จบทริป ไอซ์แลนด์หน้าร้อนไม่มาแล้วจ้า ถึงแม้จะมาไอซ์แลนด์เป็นรอบที่ 3 แล้ว แต่ก็ยังมีบางจุดที่เราพลาดอากาศปิด ถนนยังไม่เปิด หรือสถานที่เที่ยวทางเหนือของประเทศอีกมากมายให้ตามหา และในช่วงหน้าร้อนปลายเดือนมิถุนายนที่สว่างตลอด 24 ชั่วโมง เราสามารถจะเลือกเวลาเที่ยวช่วงที่ไร้ผู้คนได้นะครับ ที่สำคัญคือประสบการณ์ที่ดีจากการนอนรถแคมเปอร์คาร์ครับ เราคิดถูกที่เลือกรถไซส์ใหญ่ แต่ก็ไม่ใหญ่เกินไปเหมือนกับมอเตอร์โฮมที่จะมีข้อจำกัดในการเข้าถึงบางเส้นทาง บางประเทศจอร์จกับแป้งเคยพูดกันว่าเราจะไม่กลับไปอีก แต่กับไอซ์แลนด์เชื่อไหมครับ จบทริปแล้ว เราก็ยังลังเลกันอยู่ว่าควรจะกลับมาที่นี่เป็นรอบที่ 4 หรือไม่ ให้เสียงภาษาไทยโดยวราวิชชิมณี และแป้งเอง เร็ว รีวิว จะพาไปดูโบสถ์ประจำเมืองวิก แค่โบสถ์เนี่ยนะสวย ดูเถอะ
กี้คุยกันทางนี้ไม่ใช่เหรอ บอกว่าเดินมาทาง ไม่มีทางเลยตรงนั้นน่ะมันเฟรมมันไม่ได้มันต้องทางนี้